เย็นอู้แอบยิ้มแอบยิ้มแอบยิ้มช่วงดาราสาวพบปะประชาชนค่ะทุกคนค่ะสมฉายาค่ะว่าน้องเกลก็เหมือนพี่ณเดชน์ที่สามารถพบเจอได้ทั่วไปค่ะส่วนน้องเกลนั้นนะคะก็สามารถพบเจอได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำโดยทั่วไปเลยนะคะทุกคนค่ะโดยเฉพาะแถวชิดลมค่ะวันนี้แอนมีความน่ารักของดาราสาวมาฝากค่ะทุกคนค่ะไปช้อปปิ้งก็เหมือนจัดแฟนมิตรเล็กๆค่ะได้เจอกับพี่ FC ตลอดเลยและที่สำคัญน้องเกลของเรานะคะก็เสิร์ฟเต็มที่ค่ะทุกคนน้องเกลตัวจริงต้องมีไอติมอยู่ในมือเท่านั้นนะคะทุกคนวันนี้ก็เช่นเคยค่ะทุกคนค่ะ